วิวอย่างสวยเลยเพื่อนเช้าๆนะครับมาเก็บบรรยากาศวิวหมอกนะครับหนาๆเลยนะครับตอนนี้ก็มาสัก6 โมงสวยเลยนะครับนี่มาถ่ายภาพมุมนี้ได้เลยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นขวานะขวาไปซ้ายเลยเป็นทะเลหมอกครับ